สมบัติโบราณทั่วโลกมักซ่อนปริศนาลึกลับที่ท้าทายความเข้าใจเกี่ยวกับอารยธรรมเก่าแก่การศึกษาสิ่งเหล่านี้จึงเป็นกุญแจไขประตูสู่โลกในอดีตที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนย้อนเวลาสำรวจเรื่องราวของสมบัติลึกลับอันน่าทึ่งที่เปลี่ยนมุมมองต่ออารยธรรมโบราณจากเพียงซากปรักหักพังให้กลายเป็นแหล่งความรู้ที่เชื่อมโยงศิลปะดาราศาสตร์และพิธีกรรมข้ามวัฒนธรรมติดตามทั้งหมดได้ในสมบัติลึกลับจาก6วัฒนธรรมโบราณทั่วโลกครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. แผนที่ดวงดาวลึกลับแห่งชาวพอนีแผนที่ดวงดาวพอนีคือแผ่นหนังกวางเอลฟอกรูปทรงวงรีที่จะรึกภาพดวงดาวบนท้องฟ้าชื่อว่าถูกสร้างขึ้นราวปี 1625 โดยชาวพอนีชนพื้นเมืองอเมริกาในรัฐเนบราสกาและแคนซัสแผนที่นี้ประกอบไปด้วยชุดของเครื่องหมายกากบาทที่กระจายอยู่ทั่วหนังกวางเอลซึ่งแทนดวงดาวซึ่งการตีความในช่วงแรกจากกราฟเอ็นบักสตาฟนักดาราศาสตร์สมัครเล่นที่มีชื่อเสียงในด้านการศึกษารูปแบบดวงดาวของชนพื้นเมืองอเมริกันเขามองว่ามันเป็นการแบ่งท้องฟ้ายามค่ำคืนออกเป็น2ส่วนที่แยกโดยเส้นตรงกลางของดวงดาวเล็กๆซึ่งอาจพรรณนาถึงทางช้างเผือกด้านซ้ายสอดคล้องกับกลุ่มดาวฤดูหนาวในซีกโลกเหนือในขณะที่ด้านขวาสอดคล้องกับกลุ่มดาวฤดูร้อนซึ่งบ่งชี้ว่าชาวพอนีรู้จักการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวตามฤดูกาลอย่างไรก็ตามมุมมองนี้ถูกโต้แย้งโดยนักดาราศาสตร์วันเดลแชมเบอร์เลนที่บอกว่านี่ไม่ใช่รูปแบบของดวงดาวตามที่กล่าวอ้างแต่สะท้อนถึงความคิดสร้างสรรค์ซึ่งอาจถูกใช้โดยนักบวชเพื่อถ่ายทอดตำนานของจักรวาลนักมนุษยวิทยาเห็นตรงกันว่าแผนที่นี้ทำหน้าที่เป็นอุปกรณ์ในพิธีกรรมมากกว่าเครื่องมือดาราศาสตร์ที่แม่นยำมันอาจถูกใช้โดยนักบวชเพื่อเล่าเรื่องราวตำนานต้นกำเนิดของโลกโดยเชื่อมโยงการสังเกตการทางดาราศาสตร์เข้ากับจิตวิญญาณของชุมชนแม้ปัจจุบันการศึกษาจะดำเนินต่อไปแต่ความหมายที่แท้จริงของมันยังคงรอการตีความที่ชัดเจนในปัจจุบันชิ้นส่วนนี้ถูกเก็บรักษาในพิพิธภัณฑ์เช่นฟิลด์มิวเซียมในชิคาโกซึ่งช่วยให้การศึกษาต่อเนื่องและการตีความใหม่ๆเกิดขึ้นโดยนักวิชาการร่วมสมัยพยายามรวมมุมมองของชาวพอนีสมัยใหม่เพื่อเข้าใจความหมายที่แท้จริงของมัน 2. รูปปั้นฮานิวะเต้นรำลึกลับแห่งยุคโคฟุนรูปปั้นฮานิวะเต้นรำเป็นรูปปั้นคู่รูปปั้นดินเผาอายุ 1,500 ปีจากญี่ปุ่นในช่วงยุคโคฟุนราวคศที่ 6ถูกค้นพบในสุสานโบราณใกล้กรุงโตเกียวรูปปั้นเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของวัตถุประเภทฮานิวะซึ่งใช้เป็นของตกแต่งหลุมฝังศพในสุสานเนินดินยุคโคฟุนโดยจะกระจายอยู่รอบสุสานเพื่อทำเครื่องหมายขอบเขตฮานิวะมีวิวัฒนาการจากการออกแบบเรียบง่ายไปสู่รูปทรงที่ซับซ้อนขึ้นทั้งรูปมนุษย์สัตว์และสิ่งของซึ่งสะท้อนถึงวิถีชีวิตและสังคมญี่ปุ่นโบราณรูปปั้นฮานิวะเต้นรำโดดเด่นด้วยความเรียบง่ายปากและตาถูกสร้างเป็นรูปร่างมีแขนเหมือนกิ่งไม้และส่วนบนของร่างกายเป็นทรงกระบอกบางๆแขนที่โค้งงอและปากที่เปิดกว้างทำให้นักวิจัยตีความว่าพวกมันเป็นนักร้องหรือนักเต้นแต่ในงานศึกษาปี 2008นักโบราณคดีโยชิโอะเนงิทะเสนอว่ารูปปั้นคู่นี้แทนผู้ชายและผู้หญิงโดยรูปปั้นขนาดเล็กกว่ามีดินที่ด้านข้างของหัวซึ่งบ่งชี้ถึงทรงผมชาวนาซึ่งอาจเป็นตัวแทนของเกษตรกรชายในขณะที่งานศึกษาปี 2007นักโบราณคดีโยชิมิชิสึกะดะเสนอว่าพวกมันคือเด็กชายเลี้ยงสัตว์2 คนที่กำลังถือบังเหียนม้าปัจจุบันจุดประสงค์ที่แท้จริงของรูปปั้นฮานิวะเต้นรำยังคงลึกลับและเป็นหัวข้อถกเถียงทางวิชาการ 3. จานหินรูปร่างลึกลับแห่งราชวงศ์ที่ 1ของอียิปต์โบราณดิซาบูเป็นสิ่งประดิษฐ์หินลึกลับจากอียิปต์โบราณซึ่งย้อนไปถึงราว 3,100 ถึง 2,900 ปีก่อนคริสตกาลในราชวงศ์ที่ 1มันถูกค้นพบในปี 1936 โดยนักโบราณคดีวอเตอร์ไบรอันเอมเมอรี่ พ
ภายในหลุมฝังศพมาสตาบา S3507 ของชายชื่อซาบูเจ้าหน้าที่ระดับสูงในสุสานซักคาราชิ้นส่วนนี้ถูกพบในสภาพแตกหักและได้รับการบูรณะอย่างพิถีพิถันตั้งแต่นั้นมาดิสซาบูสร้างจากหินตะกอนเนื้อละเอียดมีลักษณะคล้ายกับชามกว้างแบนและมีปีกโค้ง3ชิ้นยื่นออกมาจากขอบทำให้มีลักษณะ3กลีบคล้ายฝาครอบล้อหรือพวงมาลัยรถยนต์สมัยใหม่ซึ่งรูปร่างที่โดดเด่นนี้ทำให้มันแตกต่างจากภาชนะหินโบราณทั่วไปอย่างสิ้นเชิงองค์ประกอบที่ผิดปกตินี้ได้จุดประกายการคาดเดาอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับหน้าที่ของมันวัสดุที่ใช้ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความเปราะบางและเทคนิคการแกะสลักขั้นสูงบ่งชี้ว่าวัตถุนี้ไม่ได้ตั้งใจสำหรับการใช้งานประจำวันแต่อาจมีบทบาทเชิงพิธีกรรมทฤษฎีที่เป็นไปได้มากที่สุดในปัจจุบันชี้ว่ามันอาจเป็นถังหมักสำหรับกระบวนการต้มเบียร์ซึ่งสอดคล้องกับพิธีกรรมถวายของเหลวของโบราณหรืออาจเป็นฐานของเตาไฟอย่างไรก็ตามนักทฤษฎีสมคบคิดบางกลุ่มถึงกับเสนอว่ามันเป็นส่วนประกอบของเทคโนโลยีขั้นสูงซึ่งเป็นการคาดเดามากกว่าข้อเท็จจริงแม้จะมีทฤษฎีที่ถูกยอมรับมากที่สุดแต่หน้าที่ที่แท้จริงของซาบูดิสต์ยังเป็นปริศนาเนื่องจากการออกแบบที่ลึกลับของจานและหลักฐานบริบทที่จำกัดทำให้การตีความไม่สมบูรณ์คำถามที่ค้างคาคือทำไมชามธรรมดาต้องมีปีกยืดออกมาปัจจุบันซาบูดิสต์ยังคงเป็นปริศนาที่น่าสนใจในอียิปต์วิทยาและการขุดค้นเพิ่มเติมยังไม่ให้เบาะแสสำคัญโดยตรงเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ซึ่งหลงเหลือจากหนึ่งในราชอาณาจักรโบราณที่น่าหลงใหลที่สุดในโลก 4. เข็มกลัดคู่จากทองคำแห่งไวกิ้งเข็มกลัดฮอนเนลุนเป็นคู่เข็มกลัดทองคำจากยุคไวกิ้งค้นพบในคาบสมุทรจัตแลนด์ของเดนมาร์กในปี 1892 มีอายุย้อนไปถึงต้นศตวรรษที่ 11 เข็มกลัดนี้สร้างจากทองคำและมีลายเส้นละเอียดที่ทำจากลวดดัดอย่างประณีตเข็มกลัดชิ้นหนึ่งถูกตกแต่งด้วยหัวสัตว์4หัวซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะสไตล์นอร์ดงานตกแต่งเครื่องประดับของชาวไวกิ้งเข็มกลัดอีกชิ้นมีลวดลายเป็นใบไม้และเถาวัลย์ซึ่งอาจเป็นเถาองุ่นเนื่องจากเถาองุ่นในศิลปะคริสเตียนยุคแรกเป็นสัญลักษณ์ของพระเยซูในฐานะเถาองุ่นแท้แห่งชีวิตลวดลายที่แตกต่างกันนี้ให้เบาะแสเกี่ยวกับช่วงเปลี่ยนผ่านทางศาสนาของยุคนั้นอย่างไรก็ตามนักวิชาการยังคงไม่ทราบแน่ชัดว่าสมบัติเหล่านี้ถูกฝังเพื่อวัตถุประสงค์ใดไม่ว่าจะเป็นของจากหลุมฝังศพคลังสมบัติหรือถูกฝังอย่างเร่งรีบการขาดการสืบสวนทางโบราณคดีที่ชัดเจนในสถานที่ค้นพบทำให้จุดประสงค์ของมันยังคงเป็นปริศนา 5. ปริศนาจี้แมลงทองคำแห่งมิโนอันมาริอาบีเพนแดนเป็นเครื่องประดับทองคำชิ้นเอกจากอารยธรรมมิโนอันอายุ 3,800 ปีสร้างขึ้นระหว่าง 1,800 ถึง 1,700 ปีก่อนคริสตกาลจากเมืองโบราณมาริอาบนเกาะคริตและมันถูกค้นพบในปี 1930 ณ สุสานคริสโซลาคลอสหรือที่รู้จักกันในชื่อหลุมทองเนื่องจากเป็นสุสานที่เต็มไปด้วยสมบัติล้ำค่ามาริอาบีเพนแดนเป็นจี้ยาว 4.6 เซนติเมตรกว้าง 4.4 เซนติเมตรหนัก 5.5 กรัมสะท้อนความมั่งคั่งของชนชั้นปกครองของอารยธรรมมิโนอันชิ้นงานชิ้นนี้สร้างด้วยเทคนิคงานโลหะโบราณแสดงภาพแมลง2ตัวในลักษณะสมมาตรหันหน้าเข้าหากันหัวชนหัวท้องเกือบแตะกันปีกกลางด้านหลังขาคู่หน้าจับลูกปัดทองกลมตรงกลางราวกับน้ำผึ้งหยดและลูกปัดเล็กเหนือหัวขณะที่แผ่นทองกลม3แผ่นห้อยระยะจากจุดเชื่อมปีกและท้องเซอร์อาร์เธอร์อีแวนส์นักโบราณคดีผู้เชี่ยวชาญด้านอารยธรรมมิโนอันตีความว่าจี้นี้สื่อถึงผึ้ง2ตัวกำลังแบ่งปันน้ำผึ้งซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญทางเศรษฐกิจของมิโนอันทว่าในปี 2021 ชาวเนลสันนักพฤกษศาสตร์ได้ท้าทายมุมมองนี้โดยชี้ว่าแผ่นกลม3แผ่นคือผลของหญ้าฮอนเวิร์ดเมดิเตอร์เรเนียนและแมลงดังกล่าวคือตัวต่อยักษ์โดยชี้ว่ารูปร่างของมันตรงกับต่อมากกว่าผึ้งแม้จะถกเถียงเกือบศตวรรษตัวตนที่แท้จริงของแมลงและความหมายเชิงสัญลักษณ์ยังคงเป็นปริศนาโบราณคดีที่ท้าทายนักวิชาการ 6. มงกุฎแผ่นทองโมโนมาคอสแห่งไบเซนไทน์มงกุฎโมโนมาคอสเป็นมงกุฎของจักรวรรดิไบเซนไทน์ที่ประกอบไปด้วยแผ่นทองคำ7แผ่นค้นพบในปี 1860 โดยชาวนาที่กำลังไถนาในหมู่บ้านใกล้เมืองนิทราเมืองเก่าแก่ในสโลวาเกียปัจจุบัน
มงกุฎนี้มีอายุระหว่างค.ศ. 1042 ถึง 1050 ซึ่งตรงกับสมัยจักรพรรดิคอนสแตนตินที่ 9 โมโนมาคอสผู้ขึ้นครองบัลลังก์ไม่ใช่ผ่านสายเลือดราชวงศ์โดยตรงแต่ในฐานะสามีของจักรพรรดินิโซอีนามสกุลโมโนมาคอสแปลจากภาษากรีกว่าผู้ต่อสู้คนเดียวซึ่งสะท้อนพื้นเพของเขาในฐานะนักสู้จากครอบครัวขุนนางที่เกี่ยวข้องกับการเมืองไบเซนไทน์แผ่นทองคำเหล่านี้พรรณนาถึงจักรพรรดิคอนสแตนตินที่ 9 ขนาบข้างด้วยจักรพรรดินีโซอีและจักรพรรดินีทีโอโดราผู้ร่วมครองบัลลังก์แผ่นที่เหลือสื่อถึงนักเต้นและบุคลาธิฐานของคุณธรรมรูที่ด้านข้างบ่งชี้ว่าแผ่นเหล่านี้อาจถูกติดกับหมวกผ้าสำหรับใช้ในพิธีการค้นพบในสโลวาเกียซึ่งห่างไกลจากแกนกลางจักรวรรดิได้จุดประกายการถกเถียงเกี่ยวกับการเดินทางของมันโดยบางคนเสนอว่ามันมาถึงในฐานะของขวัญทางการทูตจากคอนสแตนตินที่ 9 ถึงผู้ปกครองท้องถิ่นในเมืองนิทราผู้เชี่ยวชาญได้ถกเถียงความแท้จริงและจุดประสงค์ของมงกุฎมานานและในปี 1994 นักวิชาการไบเซนไทน์บอกว่ามันเป็นของปลอมในศตวรรษที่ 19 โดยอ้างถึงทางเลือกที่ผิดปกติในเสื้อผ้าจักรวรรดิที่พรรณนาก็ผิดพลาดในจารึกภาษากรีกและสถานที่ค้นพบที่ไม่คาดคิดในสโลวาเกียซึ่งห่างไกลจากศูนย์กลางอำนาจไบเซนไทน์อย่างไรก็ตามนักประวัติศาสตร์ศิลปะเอเตเลคิสได้โต้แย้งคำกล่าวอ้างเหล่านี้โดยโต้แย้งว่าเสื้อผ้าสอดคล้องกับศิลปะไบเซนไทน์อื่นๆข้อผิดพลาดในจารึกอาจมาจากสำเนียงที่บ่งชี้การเปลี่ยนแปลงการออกเสียงในภาษากรีกยุคนั้นและการมีอยู่ของมงกุฎในเมืองนิทราอาจเกิดจากการแลกเปลี่ยนทางการทูตในอดีตซึ่งได้รับการสนับสนุนจากการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันอายุและวัสดุในภายหลังมงกุฎชิ้นนี้เป็นหนึ่งใน3มงกุฎไบเซนไทน์ที่ยังเหลืออยู่โดยเก็บรักษาไว้ที่ Hungarian National Museum และจำเป็นต้องมีการวิจัยเพิ่มเติมเพื่อแก้ไขความไม่แน่นอนเกี่ยวกับความสำคัญและรายละเอียดการออกแบบทั้งหมดซึ่งอาจเปิดเผยเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครือข่ายการทูตไบเซนไทน์ในยุโรปตะวันออก